ดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงอันบ็อกแกะกล่องลองของใหม่วันนี้สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เรามาเปิดคลิปเลยครับปี 2020 เราไม่ได้เจอกันมาโหน่าจะประมาณนานแล้วนะตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะเราห่างหายกันไปนานมากเลยนะหลังๆผมก็ไม่ค่อยได้รีวิวด้วยนะครับของก็กว่าจะมานะครับแล้วก็บวกกับผมก็ทำอย่างอื่นเยอะด้วยนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมมีของชิ้นหนึ่งนะครับอยากให้เพื่อนได้ดูนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยอีกนะครับผมเดี๋ยวผมจะได้หาตัวเจ๋งๆเข้ามาอีกให้เพื่อนๆได้ดูนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมมีตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวของมังโก้キングは取れねえだろうよいแม่งโคตรสุดอะแล้วแม่งโคตรเจ๋งอะเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูก่อนว่ามันเป็นยังไงกล่องแม่งโหแบบสุดมากผมบอกเลยว่ามันหนักจริงๆหนักมากโอ้อันนี้จะเป็นค่ายของอะไรค่ายโฮเมดดราก้อนบอลเอาเฮ้ยแม่งค่ายดราก้อนบอลแม่งมาทำวันพีซด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าค่ายนี้มันเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยแล้วเดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะครับไอ้แกะกล่องกันเลยไปมาแล้วครับตอนนี้ปู่มาโกนี่อะไรบ้างวะเนี่ยผมบอกเลยว่าแต่ละชิ้นมันแบบค่อนข้างที่จะเนียนกิ๊กมากเลยนะฮะแบบโอ้โหพวกสวยอ่ะผมบอกเลยว่าเปิดคลิปปี 2020 นี่เป็นอะไรที่แบบสุดจริงๆนะครับชุดนี้ผมบอกเลยราคาเท่าไหร่ผมจำไม่ได้เหมือนกันสั่งมานานมากเลยนะครับตัวหุ่นนะครับในเรื่องของดีเทลภายในเนี่ยคือถ้าพูดถึงค่ายอย่างค่ายที่แบบเป็นค่ายซูเมะค่ายBP หรือจะเป็นค่ายอะไรต่างๆที่ผมเคยรีวิวมานะครับผมบอกเลยว่าค่ายดราก้อนบอลเนี่ยค่ายโฮเมะอะไรอย่างค่ายใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ทำออกมาไม่แพ้ค่ายที่เป็นค่ายลิขสิทธิ์เลยนะครับแล้วก็เป็นค่าย PB ค่ายอะไรก็ตามแต่ที่เคยทำออกมาผมบอกเลยว่าค่ายนี้น่าจะสุดเหมือนกันนะครับแล้วก็ดีเทลค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยครับเดี๋ยวเราจะต่อกันว่าถ้าใส่หมดแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับว่ามันจะสวยแค่ไหนนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเมาโก้ชุดนี้จากค่ายโฮเมดนะครับแม่งกว่าจะต่อได้ผมบอกเลยว่าแม่งงงกันอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่ารายละเอียดดีเทลมันเยอะมากผมบอกเลยว่างานแต่ละชิ้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับผมตั้งแต่ทำมาผมบอกว่าตัวนี้ก็สวยแบบไม่แพ้กันเหมือนกันนะเพราะว่าตัวเมาโก้ตัวนี้ผมต้องบอกเลยรายละเอียดดีเทลนะครับในเรื่องของงานและวัสดุบวกกับดีเทลเนี่ยผมบอกเลยว่าค่ายของโฮมเมดนี่มันใส่ใจมากๆเลยนะตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะหนักมากผมว่าประมาณสัก20 โลไปน่าจะประมาณสัก20 โลนะครับแล้วก็มันมีไฟด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับจะเห็นไฟตรงนี้นะครับเป็นกระพริบได้นะครับถ้ากลางคืนเนี่ยมันจะสวยนะครับมังโก้ตัวนี้นอกจากที่จะต่อยากแล้วเนี่ยคือจริงๆมันไม่ต่อยากนะครับแต่ว่าจุดจอยของมันเนี่ยมันยังยังไม่ค่อยแบบแมทกันเท่าไหร่นะครับอาจจะมีโยกได้บ้างแต่ถ้าเราเคลื่อนย้ายเนี่ยผมบอกเลยว่าค
ควรที่จะแกะก่อนนะครับ แยกก่อนแล้วค่อยเคลื่อนย้ายเพราะว่าตัวนกเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าโอ้โหสวยมากตัวนกเนี่ยอย่างต่ำก็ต้องมีประมาณสัก2 โลครับเฉพาะตัวนกนะตัวนกกับตัวปีกเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหมันเป็นโคตรหนักเลยนะครับผมที่ออเดอร์ชุดนี้มาอยู่ที่300นะครับตอนนี้ก็เริ่มได้มาอยู่ที่200นะครับ21นะครับทั้งหน้าทั้งจุดจอยทั้งโอ้โหอันนี้ถ้าสังเกตดีก็จะเป็นรูปของหนวดขาวนะครับเป็นไฟเฟิร์นจะคล้ายๆมันของ S นะฮะถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปที่แล้วนะครับจะเป็นของ S บอกถ้าเป็นคะแนนเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าจะให้เต็ม10เนี่ยผมว่าต้องมี9อ่ะต้องมี9อ่ะผมบอกเลยว่าตัวนี้เมาโก้สุดจริงๆนะครับราคาจำไม่ได้นะครับว่าเท่าไหร่แต่ผมบอกเลยว่าถ้าเพื่อนไหนที่ชอบมังโก้นะครับเป็นแฟนมังโก้ผมบอกเลยว่าอาจจะต้องมีนะครับตัวนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมค่อนข้างคิดว่าน่าจะหายากกันแล้วนะครับด้วยเพราะว่าพรีออเดอร์มานานก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวชุดหน้าจะเป็นตัวอะไรนะครับเดี๋ยวเราลองติดตามมาดูนะครับว่าผมจะเอาตัวอะไรมาให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ตัวอะไรมาอีกนะครับแต่ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่ๆครับในตัวต่อไปนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับในตอนหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับเลยบินพีเอชด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีทั้งวาดรูปนะครับเราจะมีทั้งหุ่นโมเดลนะครับเราจะมีทั้งฟิกเกอร์นะครับแล้วก็จะเป็นของตัวค่ายต่างๆนะครับที่จะมารีวิวให้ดูนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับผมไปดีกว่า